ทุกๆเหตุการณ์ที่กูเห็นในฝันนะแม่งเกิดขึ้นจริงตลอดเลยเว้ยคือมึงจะบอกว่ามึงเห็นอนาคตอย่างน้อยพวกมึงได้อยู่ด้วยกันได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะสปาร์กกันก็ได้นะ สวัสดีครับชื่อเซิร์ฟครับในเรื่องรับบทเป็นฟาร์มครับคาแรคเตอร์ฟาร์มก็จะเป็นคนแบบว่าเรียบร้อยรอบคอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบโดนแบบแวนเข้ามาจุนจี้จุนจ้านอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนขี้รำคาญขี้หงุดหงิดด้วยครับในเรื่องครับฟาร์มก็เป็นเพื่อนสนิทของเจโรมอะไรเงี้ยเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้เจโรมมากกว่าก็ถ้าจะเรียกว่าถ้าเป็นโรไหนในกลุ่มก็จะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาแล้วกันครับที่คนเข้ามาปรึกษาอะไรเงี้ยก็เป็นความสบายใจให้กลุ่มเข้ามาปรึกษาอะไรคาแรคเตอร์ของฟาร์มเวลาอยู่กับแวนมันจะส่วนมากมันจะชอบโดนแวนกวนแล้วฟาร์มก็จะแบบนิ่งๆหงุดหงิดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าในใจลึกๆก็ฟาร์มก็เป็นห่วงแวนก็ไม่อยากให้แวนแบบทะเลถลายออกนอกรูนอกกรอบเท่าไหร่คือเขินเนี่ยไอ้ฟาร์มมันเขินมันโดนแกล้งมันจะกบเกลือกง่ายงุนยิดก็ถ้าถามว่าคาแรคเตอร์นี้เหมือนกับตัวผมยังไงใช่ไหมครับคือฟาร์มจะเป็นคนแบบเงียบๆอาจจะเป็นคนเป็นที่ปรึกษาให้กลุ่มอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆเหมือนกันอะไรเงี้ยแม้แต่แบบกับ Java ก็ตามเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะมาปรึกษาผมเขาก็เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เป็นคนช่วยแบบคอยแก้ปัญหาเป็นซัพพอร์ตเตอร์ที่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าฟาร์มจะเงียบมากในกลุ่มเนี่ยส่วนตัวผมก็อาจจะเงียบก็จริงแต่ว่าถ้าผมสนิทแล้วผมก็จะไม่เงียบเธอก็จะเป็นคนที่เงียบๆหน่อยในเรื่องจะเป็นแบบน่าจะขี้งอนนิดนึงใช่ครับอันนี้เป็นลักษณะเขาแต่ตัวจริงเขาก็จะถ้าได้คุยกับเขาแล้วเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบพูดแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มบทสนทนาไงแต่ไปคุยกับเขาได้เหมือนกันน้องเซิร์ฟเนี่ยก็อายุใกล้เคียงกับผมมากที่สุดแหละอายุ22ใช่ไหมต่างกันประมาณปี 2 ปีในแก๊งเพื่อนน้องเซิร์ฟนี่ดูโตสุดดูนิ่งสุดแต่ผมอ่ะจะสังเกตน้องเซิร์ฟอย่างหนึ่งคือเวลาเข้าฉากเขาจะชอบนิ่งๆแต่ผมอ่ะจะไม่ชอบให้น้องเซิร์ฟไปอยู่นิ่งผมจะชอบไปเล่นเข้าไปแกล้งเขาไปปั่นเขาแล้วเขาก็จะหลุดขำผมก็ชอบมันเป็นอะไรที่น่ารักดีรู้สึกดีใจที่ได้ไปฟาร์มเพราะมันใกล้เราครับเพราะว่าเหมือนถ้าเป็นแวนมันจะต้อง extrovert มากกว่านี้อะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็เป็น introvert ใช่ก็เลยรู้สึกว่าคาแรคเตอร์มันแมทช์ดีแล้วมันก็เล่นง่ายตัวติดกันแปลกๆเนาะแต่ถ้ามึงไม่คิดอะไรมากอ่ะจะนอนห้องกูก็ได้นะกูพลคิดน้อยอยู่แล้วผมรับบทบาทเป็นแวนครับแล้วก็คาแรคเตอร์ของแวนนี่จะเป็นคนที่แบบแพรวๆกะล่อนเจ้าชู้ชอบแบบทีเล่นทีจริงหมาหยอกไก่เตาะคนไปทั่วอะไรอย่างนี้ก็ในกลุ่มนี้เริ่มเลยจะมีเจโรมีจินมีฟาร์มแวนแล้วก็ไม้ครับมี5คนซึ่งแวนเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับจะเป็นเหมือนคนที่พูดมากที่สุดในกลุ่มอย่างเจโรกับจินเขาก็จะค่อนข้างเป็นแบบคู่กัดที่ตีกันแต่ว่าในเรื่องเนี่ยแวนเนี่ยจะชอบฟาร์มเราเคยคบกันแล้วเลิกกันแล้วเราก็จะกลับมาจีบเขาอีกรอบหนึ่งประมาณนี้แต่ว่าถ้าแบบพูดในมุมที่เป็นกับเจโรกับจินนะจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเหมือนกับพูดมากเป็นคนแบบแซวชอบเป็นตัวปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างแบบถ้าจะบอกว่าสร้างเสียงหัวเราะไม้จะเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะที่สุดแต่รองลงมาก็จะเป็นแวนนี่แหละครับผมรู้สึกว่าแวนจะอยู่ในเลเวลที่เยอะกว่าผมในทุกอย่างเหมือนเป็นผมจะดันเวลขึ้นในทุกด้านอะไรอย่างนี้คือผมต้องฝึกเลยเรื่องของแบบจริตที่จะมีความแบบอาจจะออกไม้ออกมือมากกว่าปกติอาจจะเล่นหน้าเล่นตาการใช้คำสร้อยให้มันแบบแพรวๆอ่ะมันไม่ได้เลยเหรอก็รีเสิร์ชเองจากแบบเพื่อนผมก็มีเพื่อนสนิทอยู่แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้อยากถามแบบบางทีมันจะมีหุ่นเข็มปักไม่รู้ปักทำไมอ่ะปักทำไมผ้ามันต้องปักยังไงแต่ส่วนมากจะถามเรื่องท่ายังไงให้มันดูเป็นท่าคนที่ทำเป็นแล้วก็เรื่องกับท่าทางการจับหุ่นการปักเข็มอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะถามเพื่อนเพราะว่าผมชอบเล่นเกมบ้านเพื่อนมันก็มีหุ่นอย่างนี้เลยอยู่มีเข็มอะไรผมก็ถามแบบเป็นยังไงวะอะไรแบบปักท่าไหนหรือว่าเขาปักเพื่ออะไรต้องจับผ้ากลางยังไงแล้วปักอะไรเงี้ยเขาก็บอกกันแล้วว่ามันแบบท่ามันต้องเป็นประมาณยังไงแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีฟิกที่ตายตัวสุดท้ายมันก็คือความถนัดของแต่ละคนอยู่ดีผมอาจจะถามเพื่อนเรื่องแบบการเดินมากกว่าผมรู้สึกว่าเด็กแฟชั่นติดไม่เหมือนคนอื่นสิ่งที่ผมแบบไปถามเพื่อนมาก็ได้เอามาใช้ในตัวละครนี้ในการเล่นถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ด้วยจาว่าจะเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องเวลามันเจออะไรมามันก็จะมาเล่าเลยก็คือจาว่ารู้ทุกคนก็น่าจะรู้ค
คือมันเป็นคนชอบพูด ผมบอกเลยว่าจาว่าน่าจะเป็น extrovert อยากมาคิดถึงมาอีกแล้วอยากมา จะว่าตัวแสบครับผม เรียกได้ว่าผมกับจะว่าเนี่ยอาจจะเป็นจินกับเจโรชีวิตจริงก็ได้ ค่อนข้างจะตีกันตลอดเวลา แต่รักกันนะครับแบบว่าบางทีก็เป็นห่วงว่าอย่างงู้นอย่างนี้แบบกินอะไรหรือยังอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็จะว่าค่อนข้างจะแบบว่าดื้อจะว่าดื้อครับพูดเดี๋ยวแต่ว่าดื้อมากจะว่าจะเหมือนผมรู้สึกผมจะเห็นตัวเองตอนเด็กอะตอนวันอัลฟาแบบอย่างนั้นที่แบบว่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วแบบว่าทำไปเขาแบบว่าไม่รู้อะยังเด็กอยู่แบบนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยครับผม คือเวลาอยู่ในกองจาว่ากับคีนคือตีกันบ่อยมาก ชอบเถียงกันสองคนเนี่ยมีในบทด้วย มีนอกบทเพียบ ในบทก็มีอะไรเงี้ย เชื่อไหมครับทุกคนในกองเนี้ยมีนักร้อง2 คน นี่ละหนึ่งอีกตัวหนึ่งฮะอยู่หลังกล้องประสานเสียงกัน นี่ไง น้องจาว่านี่ก็จะเป็นแบบดูแบบทะเลนต์หน่อย ดูแบบทะลึ่งทะเลนต์หน่อย อันนี้ก็สายกวนๆผมก็ชอบดีชอบกวนผมด้วย แล้วก็ชอบชวนผมเล่นเกมบอล นี่นะน้องๆทุกคนตั้งใจมากครับต่อบทกันอย่างดุเดือดนะครับนี่ที่สวมคาแรคเตอร์นะที่หาอยู่นี่คือแพงนะนี่คนนี้ต้องโกรธนะไอ้แหวนนี่จิกกล้องแตกครับ ร่วมงานกับจาว่าจาว่าสบายใจมากๆที่จะร่วมงานกับจาว่าเพราะว่าจาว่าตั้งแต่เรื่องเก่าแล้วจาว่าไม่เคยทำอะไรให้ผมแบบรู้สึกไม่ดีไม่เคยทำอะไรให้ผมเสียใจแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมจะพูดอะไรกับจาว่าก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยก็จาว่าก็พร้อมรับฟังผมตลอดก็สนิทกันมากๆแล้วก็สบายใจที่จะทำงาน ผมว่าแฮปปี้ดีนะแบบสบายใจกันแบบเราก็เคยเล่นด้วยกันถ่ายไปเรื่องนึงแล้วอะไรเงี้ยพอมาเรื่องนี้ก็สบายใจขึ้นสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรที่แบบลำบากหรือว่าอะไรเลยก็ปกติชิลแฮปปี้อะไรเงี้ยแบบดีสิดีกว่านั่งพูดคนเดียวเข้าขามากขึ้นครับเราเอาจริงๆเราเข้าขาตั้งแต่เรื่องที่แล้วเวลาที่ถ่ายจบไปมูเตเริ่มนี้ใช่ไหมแบบมันเริ่มรู้ทรงแล้วว่าแบบผมก็จะชอบนอกบทชอบอิมพอไว้ชอบเปลี่ยนบทเองอะไรอย่างงี้เซิร์ฟก็จะพอรู้แล้วจะแบบพอแบบจะไม่ช็อกแล้วแบบถ้าเจอที่มันไม่มีในบทอะไรเงี้ยจะยังแบบไหลตามมันได้ ถ้าเป็นเทคนิคการแสดงร่วมกันกับจาว่าคือพยายามมองตาเขาให้ได้มากที่สุด แล้วก็จับตัวเขาให้ได้มากที่สุดก่อนเข้าซีนจะได้แบบรู้สึกว่าเราคุ้นชินกับเขาเวลาเข้าซีนจะได้ไม่เกรงจะได้แบบดูโฟล์อะไรเงี้ย การแบบตัวของพวกผมอะผมใช้วิธีแบบ หาสิ่งที่เราสนใจเหมือนกัน ชอบอะไรเหมือนกันก็คุยกันเรื่องนั้นแล้วมันก็จะไหลไปได้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็สนิทกันเองแหละก็คุยกันเยอะๆเดี๋ยวมันก็สนิทกัน เป็นอย่างที่จาว่าพูดเลยครับก็หาจุดสนใจร่วมกัน แล้วเราก็แบบคุยด้วยกันในสิ่งที่เราสนใจอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็สนิทกันมากขึ้น บางทีเขาแบบชอบอะไรผมก็ไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นวิธีจูนของผมเหมือนแบบมัทฉะไงมัทฉะตอนแรกเขาชอบมัทฉะตอนแรกผมแบบเฉยๆแล้วเขาก็แบบชวนผมไปร้านมัทฉะก็เลยก็ลองดูก็ได้ว่าผมก็ชอบไปด้วยเหมือนกัน พี่เซอร์จะเป็นคนที่เงียบๆหน่อย ส่วนจาว่าจะเป็นคนที่อารมณ์เหมือนแบบชอบพูด เซิร์ฟกับน้องจาว่าเนี่ยจะเป็นคู่ที่ปากไม่ตรงกับใจ จะเป็นแบบแอบชอบ จะเป็นแบบแอบแบบมีความรู้สึกดีๆให้กัน จะไม่ค่อยกล้าแสดงออก ใช่น่ารักดีครับ เคมีของซีเซอร์กับจาว่าเนี่ยค่อนข้างจะฮอปทั้งในจอแล้วนอกจอรู้สึกว่ามันน่ารักดีผมก็รู้สึกจริงๆนะที่แบบรู้สึกว่าพี่เซิร์ฟดูแบบตามใจจาว่าแบบพี่เซิร์ฟจาว่าชอบพูดเสียงสองพี่เซิร์ฟมากอยู่กับผมนะโอ้โหกินอะอะไรอย่างงี้พี่เซิร์ฟจริงอันนี้จริงๆพี่เซิร์ฟไปถ่ายรูปเลยสิพี่เซิร์ฟไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบแซวว่าแหมเสียงคนละอันกับฉันเลยนะอะไรอย่างงี้ครับผม ชีวิตจริงเวลาผมกับเซิร์ฟอยู่ด้วยกันจะเป็นความแบบคือเหมือนเขาเป็นผู้รับฟังที่ดีอะเขาจะพูดน้อยกว่าผมนะผมจะเป็นคนพูดมากส่วนมาก ผมจะเป็นคนเอาปัญหาหรือเอาเรื่องอะไรก็ตามมาถามเขาเพราะว่าเขาก็โตกว่าแล้วเขาคิดว่าน่าจะช่วยกันได้น่าจะบางทีแบบอยากรู้มุมคนอื่นบ้างอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าเวลาเขามีแบบเรื่องที่จะมาปรึกษาหรือว่าปัญหาชีวิตที่เรามาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็อย่างที่เขาบอกครับทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็รู้สึกว่า
ไม่ค่อยได้เตือนอะไร รู้สึกว่าจะตามใจเขาซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเนี่ยถ้าเราไปยิ่งไปตอกย้ำเขาอะไรเงี้ยเขาจะยิ่งแบบรู้สึกว่าเขาจะที่หลังก็อาจจะไม่มาปรึกษาม อง เรา ใน ก็ได้อะไร มองใน เงี้ย มุมตัวเรามากกว่าว่าจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยไม่ควรแบบนั่นนู่นนี่นั่นแต่แบบมองในมุมเราว่าแบบทำยังไงเพื่อให้มันแบบออกมาดีที่สุดเซฟที่สุดอะประมาณนี้ ก็รู้สึกว่ามีพัฒนาการมากขึ้น ก็รู้สึกว่าจากเรื่องแรกที่เพิ่งรู้จักกันเพิ่งเข้ามาถ่ายด้วยกัน แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นจนมาถึงเรื่องนี้ ก็สนิทกันมากกว่าเดิมมากกว่าเรื่องแรกอีกคุณจะยอมยังยอมอะไรหรอกต้องเอาคืนก่อนประเด็น อย่าเฮ้ยมึงว่าแต่เจกับจินเลย มึงสองคนเนี่ย ตัวติดกันแปลกๆเนาะผมรับบทเป็นไม้ครับในเรื่องใช่ครับ ไม้เป็นผมฮะผมเป็นไม้ไม้เป็นผม ใช่ฮะคาแรคเตอร์ไม้ก็เป็นตัวผมเลยเฮฮาครับกวนๆรักเพื่อนฮะใช่ ในเรื่องเพื่อนก็จะมีน้องซีน้องคีแล้วก็น้องเซิร์ฟแล้วก็น้องจาวาใช่ไหมครับก็ทั้งหมดนี่คือเด็กหมดเลย ผมนี่โตสุด คือผมมาเรียนบริหารแต่เพื่อนๆเราอยู่แฟชั่นกันหมดเลย แล้วเราอะไปหาเพื่อนบ่อย ในเนื้อเรื่องเราไปหาเพื่อนบ่อย เราก็ต้องไปช่วยเพื่อน เราก็จะได้เห็นพวกแฟชั่นเขาเย็บปากถักร้อย เราก็ช่วยแล้วเราก็รู้สึกมันก็แปลกใหม่ดี เพราะว่าในชีวิตจริงเราก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ว่าเขาเรียนกันแบบนี้หรออะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นพ็อปเห็นอะไรต่างๆมันก็จะมีแบบพวกหุ่นเขาก็เย็บกันจริงๆทำเสื้อทำผ้ากันจริงๆก็แปลกใหม่เป็นประสบการณ์ดีครับใช่ World ต้องรีคอร์ด 2J แฟชั่น ยุติสงครามประสาท ก็คือตัวผมอ่ะจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆแล้วผมรู้สึกว่าตัวผมจะเป็นคนที่อ่านใจเพื่อนๆออก แล้วก็อ่านว่าเพื่อนรู้สึกยังไงออกว่าตอนนี้ใครชอบใครรู้สึกยังไงกับใครอันนี้มันแปลกๆเราจะเป็นคนคอยแซวแล้วเป็นคนคอยชงนะครับใช่เป็นตัวชงแล้วก็เป็นตัวที่รู้ความรู้สึกเพื่อนดีที่สุด เรื่องนี้คือเรื่อง Head to Head นี่กำลังเดือดเลยดูกำลังเดือด ผมก็เป็นคนคอยห้ามเลยพระเอกอยากทำแล้วก็ มันมีความต่างตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนที่จะมีลูกกระแนะกระแหนแบบสามารถเล่นออกสาวได้อะไรอย่างนี้ได้ ในตัวจริงเราอาจจะไม่ได้เล่นสาวขนาดนั้นแต่ในเรื่องนี้เราสามารถเล่นเป็นสาวได้แบบหยอกล้อเล่นกับเพื่อนเป็นสาวอะไรเงี้ยเสียงสูงอะไรเงี้ยใช่ครับใช่ ดีว่ามาก ยังไงนะคะ คือตอนนั้นมีคิวหนึ่งได้ร่วมงานกันก็คือเป็นคนที่เหมือนแบบอิมพอไว้ได้แบบดีมากอะคือเหมือนเขาคิดเองแล้วเล่นเองแล้วมันเหมือนแบบคือมันตลกมากมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งต้องลองไปดูมันเป็นซีนที่เหมือนอยู่ในห้องเรียนแล้วเหมือนไม้มันเดินเข้ามาสวัสดีเพื่อนอะไรเงี้ยซีนนั้นตลกมากเหมือน สนุกมากทุกวันที่พี่เจเจมากองคือเป็นวันที่แฮปปี้จะมีสีสันทุกคนจะแบบมีแรงมีหัวเราะตลอดเขาก็จะตลกทั้งแบบนอกซีนหรือว่าในซีนเนี่ยแบบทำให้ทุกคนแฮปปี้ไม่เหนื่อยที่เข้าซีนแบบรู้สึกตลกไปกับสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยแบบชอบคุยด้วย จริงๆก็เพิ่งเจอพี่เจเจแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยก็ได้ยินมาบ้างกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยว่าพี่เจเจตลกดีนะอะไรเงี้ยแต่พอเข้าฉากเข้าซีนกับพี่เจจริงๆก็ตลกจริงๆครับแบบว่าผมมองหน้าเขาไม่ได้มองหน้าแล้วเหมือนจะหลุดคำออกมา น่าสนใจมากว่าผมอะได้ข่าวชื่อเสียงเรียงนามพี่เจเจมาเยอะแยะว่าพี่เขาตัวตึงมากผมจะแค่ไหนเชียวอะไรเงี้ยเจอครั้งนี้ผมบอกว่าโอเคแค่นี้แค่นั้นเลยแหละอย่างนี้เลยแหละพี่แบบว่าพี่เจเก่งมากอินพอไว้แล้วผมแบบว่าความยากในการเล่นก็คือกั้นขำยังไงใช่ครับพี่เจคืออินพอไว้ผมได้ผมแบบยกนิ้วให้เลยแบบโคตรเก่งใช่ครับ อันนี้คือจะถึงไหมอ่ะวันเนี้ย คิดว่าจะไม่แต่ใจ